ธรรมะเป็นของดีของวิเศษมากนะสามารถเปลี่ยนคนจากคนมืดบอดให้มีหูมีตาสว่างไสวขึ้นรู้ความจริงของชีวิตได้เยอะขึ้นบางคนมืดมาภาวนาแล้วก็สว่างขึ้นบางคนสกปรกก็สะอาดขึ้นเสียดายคนในโลกละเลยที่จะเรียนรู้ธรรมะในโลกเต็มไปด้วยปัญหาเป็นของคู่กับชีวิตไม่มีชีวิตช่วงไหนที่ไม่มีปัญหาอย่างตอนเราเด็กๆเล็กๆอะไรช่วยตัวเองไม่ได้ต้องอาศัยผู้ใหญ่อาศัยพ่อแม่เด็กบางคนไม่มีพ่อแม่ไม่มีผู้ใหญ่ดูแลเอาไปทิ้งช่วยตัวเองไม่ได้ถ้าไม่มีคนไปช่วยก็ตายโตขึ้นมามีปัญหาต้องไปเรียนหนังสือยิ่งยุคนี้นะเรียนกันจนไม่รู้จะเรียนยังไงนะจนไม่มีเวลาให้เด็กไปวิ่งเล่นแล้วเรียนที่โรงเรียนตกเย็นต้องไปเรียนพิเศษครูก็ครูคนเดิมบางทีก็เรียนเยอะขึ้นฉลาดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เรียนมากขึ้นหนักขึ้นมีความสุขไหมคนชอบเรียนมันก็มีความสุขคนไม่ชอบเรียนก็ทุกข์เป็นวัยรุ่นก็มีปัญหาต้องการค้นพบอัตลักษณ์ของตัวเองหาตัวเองพยายามไปรวมกลุ่มเพื่อนเลยได้มีตัวมีตนขึ้นมาถ้าไม่มีเพื่อนฝูงเลยก็รู้สึกเหมือนคนไม่มีตัวตนไปทางไหนคนก็มองไม่เห็นเลยต้องไปอาศัยเพื่อนฝูงเจอเพื่อนดีก็ดีไปรวมกลุ่มพวกแย่ก็แย่ไปโตขึ้นมาอีกหน่อยนะก็มีปัญหาหาแฟนต่อมาก็มีปัญหาต้องทำมาหากินด้วยตัวเองแล้วคนก็ประสบความสำเร็จบางคนก็ล้มเหลวพวกประสบความสำเร็จแล้วก็เมาต้องรักษาสิ่งที่ได้มาต้องพยายามหาให้มากขึ้นเพื่อความมั่นคงพวกล้มเหลวชีวิตก็อับเฉาไปพออายุกลางคนนะก็มีปัญหาความมั่นคงของชีวิตหาได้หรือยังถ้าช่วงกลางคนยังตั้งตัวไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้ตอนแก่ลำบากแน่นอนเครียดจะหาอยู่หากินยังไงภาระเยอะแยะส่งลูกเรียนหนังสืออะไรอายุเยอะกว่านั้นจะมีปัญหาสุขภาพอีกแล้วมีปัญหาความพลัดพรากคนที่เคยรู้จักคนที่รักอะไรเนี่ยเริ่มล้มหายตายจากไปอย่างคนแก่มาเจอกันจะมาคุยกันเพื่อนคนไหนตายไปบ้างนะเหมือนกันหมดนะคนแก่มาเจอกันจะมาคุยกันเรื่องคนไหนตายแล้วสุดท้ายไม่ได้ตายทุกคนนะ
บางคนก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงเหมือนเด็กทารกอีกแล้วเด็กทารกนอนอยู่ไม่มีคนป้อนข้าวป้อนน้ำไม่มีคนอาบน้ำเช็ดตัวให้เลยมันอยู่ไม่ได้แก่มากๆเขาต้องมีคนมาช่วยดูแลมากมายเนี่ยถ้าเราสังเกตชีวิตเราที่ผ่านมานะช่วงไหนที่มันจะมีความสุขจริงมันไม่มีสักช่วงเลยตั้งแต่เกิดจนตายนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปยิ่งคนที่ไม่ได้ศึกษาปฏิบัติธรรมนะน่าสงสารมันเหมือนคนตาบอดไม่ได้แกล้งว่าเขานะแต่มันเหมือนจริงๆมันก็คลำๆไปไม่รู้เหนือรู้ใต้ภาษาโบราณไม่รู้เหนือรู้ใต้ไม่รู้จะไปทางไหนดีชีวิตไม่มีทิศทางที่ชัดเจนแต่พวกเราปฏิบัติธรรมเรามีทิศทางที่ชัดเจนเรามุ่งไปสู่ความดับทุกข์มุ่งไปสู่ความพ้นทุกข์แล้วเราไม่ต้องรอว่าตายแล้วถึงจะพ้นทุกข์หลายคนคิดว่าเนี่ยเราทำความดีไว้ภาวนาไว้นะพอตายแล้วไปเกิดที่ดีเนี่ยพ้นทุกข์หรือเราภาวนาเราคิดเอาเองว่าถ้าเราได้มรรคผลนิพพานนะพอตายแล้วเราพ้นทุกข์อย่างนี้ถ้าคิดอย่างนั้นยังดูถูกศาสนาพุทธมากไปหน่อยศาสนาพุทธนะไม่ต้องรอให้ตายแล้วถึงจะพ้นทุกข์หรอกเราสามารถพ้นทุกข์ตั้งแต่ยังไม่ตายภาวนาให้ได้ก็แล้วกันตั้งอกตั้งใจศึกษาแล้วก็ปฏิบัติศึกษาอะไรศึกษาวิธีปฏิบัติพอรู้วิธีปฏิบัติที่ชัดเจนแล้วก็ลงมือปฏิบัติปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมให้จิตมันรู้แจ้งเห็นจริงนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปถ้าจิตมันเห็นอย่างนี้นะจิตมันจะเบื่อหน่ายคลายความยึดถือในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงจิตที่ไม่มีความอยากจิตที่ไม่มีความยึดจิตก็ไม่มีความดิ้นรนไม่มีความปรุงแต่งเมื่อจิตไม่มีความดิ้นรนปรุงแต่งจิตก็ไม่ทุกข์ที่จิตเราทุกข์เพราะจิตเรามีความอยากมีความยึดมีความดิ้นรนปรุงแต่งแล้วจิตก็เลยทุกข์ขึ้นมาถ้าเราละความอยากได้จิตเราก็หมดความปรุงแต่งการละความปรุงแต่งนั้นไม่ใช่ละด้วยความปรุงแต่งบางคนพยายามละความปรุงแต่งของจิตด้วยการเข้าสมาธิเข้าอรูปฌานไปนิ่งแทบไม่มีความรู้สึกตัวเลยแล้วบอกว่าไม่ได้ปรุงแต่งแล้วตรงนั้นมีความสุขไหมถ้าสติปัญญายังไม่พอก็รู้สึกมีความสุขมากซึ่งในโลกไม่มีในโลกมันวุ่นวายอย่างถ้าเราทำความสงบนะเข้าสมาธิลึกลงไปจนกระทั่งร่างกายหายไปโลกหายไปความคิดหายไปเหลือความรู้สึกอยู่นิดเดียวเลยคิดว่าเนี่ยไม่ปรุงแต่งแล้วที่จริงอันนี้ก็ยังเป็นความปรุงแต่งอยู่ปรุงแต่งอรูปฌานปรุงแต่งอาเนญชาพิสังขารอาเนญชาพิสังขารปรุงเหมือนกับไม่ปรุงเลยสุดท้าย
พอออกจากสมาธิมามันก็ปรุงต่ออีกตราบใดที่จิตยังดิ้นรนปรุงแต่งจิตก็ไม่พ้นจากความทุกข์ความดิ้นรนบางทีก็เรียกว่าสังขารเคยมีพระองค์หนึ่งท่านอยู่ป่าช้าไปดูเขาเผาศพแล้วท่านบรรลุพระอรหันต์ท่านก็อุทานธรรมะมาบทหนึ่งอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปัชชิตวานิรุชชันติเตสังวูปสโมสุขโขประโยคสุดท้ายนะบอกสังขารทั้งหลายสงบจะได้เป็นสุขสังขารเนี่ยคือถ้าไม่ได้ภาวนานะก็คิดว่าท่านไปดูคนตายแล้วบอกว่าสังขารร่างกายมันแตกดับไปแล้วมีความสุขท่านไม่ได้อุทานให้คนอื่นท่านอุทานที่จิตของท่านเองอะไรเป็นความปรุงแต่งที่ว่าสงบจะได้เป็นสุขเพราะความปรุงแต่งในจิตของท่านนั่นแหละท่านเห็นโลกตามความเป็นจริงทุกอย่างเกิดแล้วดับคนเราเกิดมาแล้วก็ตายจะสวยงามแค่ไหนสุดท้ายก็ตายนี่เป็นความจริงของโลกพอท่านเห็นตามความเป็นจริงท่านก็เบื่อหน่ายท่านคลายความยึดถือพอท่านเบื่อหน่ายคลายความยึดถือก็ไม่มีความอยากไม่มีความยึดก็ไม่มีความปรุงแต่งจิตท่านพ้นจากความปรุงแต่งและท่านก็บอกว่าสังขารทั้งหลายสงบจะได้เป็นสุขจิตที่พ้นความปรุงแต่งมีความสุขถามว่าจิตพระอรหันต์มีความปรุงแต่งไหมยังมีความคิดนึกอะไรไหมมีแต่ความปรุงแต่งย้อมจิตไม่ได้เข้ามาไม่ถึงจิตมันสักว่าปรุงแต่งไปอย่างนั้นเองตามหน้าที่นะอย่างครูบาอาจารย์ท่านเทศหรือพระพุทธเจ้าท่านเทศขันธ์ท่านก็ทำงานไปตามหน้าที่แต่จิตท่านไม่ได้เข้าไปเกาะเกี่ยวยึดถืออะไรเลยเพราะจิตของท่านเนี่ยสงบสันติไม่ถูกอะไรปรุงแต่งทั้งสิ้นอยู่ท่ามกลางความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงแต่จิตไม่เข้าไปเกาะเกี่ยวยึดถือจิตก็พ้นจากความปรุงแต่งจิตก็เข้าถึงสันติสุขที่แท้จริงคือพระนิพพานนิพพานไม่ใช่โลกหนึ่งนะถ้านิพพานยังเป็นโลกหนึ่งอันนั้นนิพพานปลอมเป็นนิพพานพรหมอะไรพวกนี้มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเช่นเดียวกับโลกอย่างอื่นนั่นแหละงั้นนิพพานจริงๆนะเป็นสภาวะที่สิ้นความปรุงแต่งเรียกวิสังขารเราจะเข้าถึงตรงนี้ได้บอกแล้วนะต้องละความอยากละความยึดละความดิ้นรนปรุงแต่งได้จะละความดิ้นรนปรุงแต่งได้ก็ต้องอยู่ที่ละความอยากความยึดได้แล้วทำไงจะละความอยากได้ตัวนี้จะตอบโจทย์การปฏิบัติที่สำคัญของเราหลายคนก็หาทางละความอยากมีมาก่อนพระพุทธเจ้านะพวกที่พยายามละความอยากละตัณหารู้ว่าตัณหาเกิดทีไรความทุกข์ก็เกิดทุกทีบางลัทธิเขาก็รู้ตรงนี้รู้จักสมุทัยแต่เขาไม่รู้จักอริยสัจรู้ไม่พอเขาพยายามละตัณหาด้วยการฝืนจิตอยากอันนี้เขาทำสิ่งที่ตรงข้ามไม่ตามใจจิตหิวข้าวจิตอยากหาข้าวมากินก็ไม่กินมันอยากสบายมันอยากนอนไม่นอนมันร้อนมันอยากอาบน้ำไม่อาบน้ำไปนั่งตากแดดเล่นคิดว่าวิธีอย่างนี้ช่วยละตัณหาได้นั่นก็คือวิธีของอัตตกิลมัฏฐานุโยค
พระพุทธเจ้าท่านค้นพบว่าเหนื่อยเปล่าไม่มีประโยชน์เลยไม่สามารถละตัณหาได้ท่านก็มาภาวนาของท่านต่อนะดูของท่านไปเรื่อยๆอะไรเป็นต้นเหตุของตัณหาตัวเวทนานะเป็นต้นเหตุของตัณหาเวลาเรามีความสุขนะเราก็อยากให้มันอยู่นานๆพอความสุขหายไปเราจำได้ว่าความสุขมันเป็นอย่างนี้มันดีอย่างนี้มันหายไปแล้วเราก็อยากให้มันกลับมาอยากได้มาเราก็อยากรักษาไว้เวลาความทุกข์เกิดขึ้นเราก็อยากให้หมดไปสิ้นไปพอมีความอยากนะจิตก็จะยึดถือจิตยึดถือจิตก็ดิ้นรนจิตดิ้นรนจิตก็ทุกข์ทำไงจะไม่อยากเราห้ามได้ไหมว่าอย่ามีความสุขอย่ามีความทุกข์อย่ามีความไม่สุขไม่ทุกข์เราห้ามเวทนาไม่ได้นะเวทนาเนี่ยเป็นองค์ธรรมที่เกิดร่วมกับจิตทุกดวงจิตพระอรหันต์มีเวทนาไหมมีงั้นเวทนาเป็นของที่เกิดร่วมกับจิตทุกดวงสัญญาเป็นของที่เกิดร่วมกับจิตทุกดวงและสังขารบางอย่างเกิดร่วมกับจิตทุกดวงงั้นเราจะไปห้ามว่าอย่ามีเวทนาพยายามละเวทนาอันนี้ฝืนธรรมชาติเวทนามาจากผัสสะการกระทบอารมณ์เรากระทบอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะมีเวทนาเกิดขึ้นห้ามการกระทบได้ไหมห้ามไม่ได้มีตามันก็เห็นรูปมีหูมันก็ได้ยินเสียงมีจมูกมันก็ได้กลิ่นมีลิ้นมันก็รู้รสมีกายมันก็กระทบสัมผัสความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งความตึงความไหวกระทบร่างกายมีใจมันก็คิดนึกปรุงแต่งรู้อารมณ์โน้นอารมณ์นี้ไปเรื่อยๆงั้นเราห้ามผัสสะก็ห้ามไม่ได้ห้ามเวทนาก็ห้ามไม่ได้เอาแล้วทำยังไงตัณหาจะไม่เกิดเนี่ยพิจารณาต่อไปเรื่อยๆนะท่านก็จะพบว่าลึกลงไปถึงที่สุดนะตัณหานะมันเกิดจากความไม่รู้ความจริงของกายของใจเนี่ยเป็นรากเป็นเง่าที่ทำให้เกิดตัณหาการไม่รู้ความจริงของรูปนามกายใจเรียกว่าอวิชชาเราไม่รู้ว่ารูปนามกายใจของเรานี่คือตัวทุกข์ไม่ต้องหาทางละทุกข์ให้รู้ทุกข์ให้รู้เมื่อเราคอยรู้กายคอยรู้ใจสิ่งที่ละคือสมุทัยแล้วทำไงจะละสมุทัยได้รู้ทุกข์เมื่อไหร่ละสมุทัยเมื่อนั้นนี่ความอัศจรรย์ที่มหาอัศจรรย์นะอัศจรรย์อย่างยิ่งเลยรู้ทุกข์เมื่อไหร่ก็ละสมุทัยเมื่อนั้นละสมุทัยได้เมื่อไหร่ก็แจ้งนิโรธสัมผัสพระนิพพานเมื่อนั้นสัมผัสพระนิพพานเมื่อไหร่อันนั้นแหละอริยมรรคเกิดขึ้นงั้นการรู้ทุกข์ละสมุทัยจนกระทั่งแจ้งนิโรธเจริญอริยมรรคขึ้นมาเนี่ยสำเร็จในขณะจิตเดียวงาน4งานคืองานรู้ทุกข์งานละสมุทัยงานแจ้งนิโรธงานเจริญมรรคสำเร็จในขณะเดียวเท่านั้นเองแป๊บเดียวรู้ทุกข์เมื่อไหร่ก็ละสมุทัยได้เมื่อนั้นละสมุทัยเมื่อไหร่ก็แจ้งนิโรธเมื่อนั้นขณะนั้นมรรคก็เกิดขึ้นแล้วนี่การรู้ทุกข์ถ้าเรารู้ทุกข์ได้แจ่มแจ้งสมุทัยคือตัณหามันถูกละได้ยังไงอย่างถ้าเรารู้ความจริงนะร่างกายเนี้ยต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี่คือความจริงความอยากที่จะให้ร่างกายไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายก็ไม่เกิดขึ้นที่เราอยากให้ร่างกายไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเนี่ยเป็นความ
ไร้เดียงสาของเราไม่รู้จักชีวิตที่แท้จริงไม่รู้จักทุกข์เราเลยไปอยากในสิ่งซึ่งเป็นไปไม่ได้อยากไม่แก่อยากไม่เจ็บอยากไม่ตายเป็นไปไม่ได้เด็กเกิดมา1 ชั่วโมงมันก็แก่ไป1 ชั่วโมงแล้วมันไม่สบายมันก็เจ็บบางทีเกิดมาแป๊บเดียวก็ตายแล้วมันก็เกิดแก่เจ็บตายไม่ต้องรออายุ60เราเรียกว่าแก่นะเกิด1 วันก็คือแก่1 วันเกิด2 วันก็แก่2 วันเนี่ยถ้าจิตมารู้ความจริงของร่างกายนะว่าร่างกายเนี้ยต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเป็นธรรมดาความอยากที่จะให้ร่างกายไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะความอยากอันนี้เป็นเรื่องอินโนเซนต์นะเรื่องไม่มีสาระแก่นสารอะไรมันเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเพราะฉะนั้นการที่เรามีสติระลึกรู้ความจริงของร่างกายไปเรื่อยๆเห็นแต่ร่างกายนี้เต็มไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาอะไรมันก็แจ่มแจ้งขึ้นมานะร่างกายนี้มีธรรมดาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายก็จะไม่เกิดตัณหาไม่มีสมุทัยคือไม่มีความอยากจะไม่แก่อยากจะไม่เจ็บอยากจะไม่ตายพอไม่มีความอยากเกิดขึ้นความดิ้นรนของจิตก็จะไม่เกิดขึ้นอยากไม่แก่เนี่ยดิ้นรนไหมเห็นไหมหลวงพ่อนั่งรถเข้ากรุงเทพนะเห็นโฆษณาคัทเอาท์อันใหญ่ๆนะฉีดอะไรต่ออะไรนะให้ไปฉีดจะได้ดูไม่แก่มันแค่ดูไม่แก่แต่จริงๆมันแก่นะมันแค่หลอกตาเท่านั้นเองไปฉีดหน้าเหี่ยวหน้าย่นมีรอยยับย่นไปฉีดให้มันตึงอะไรเงี้ยถามว่าจริงๆมันแก่ไหมมันแก่พอยอมรับไม่ได้เห็นไหมมีภาระมากเลยจะไปผ่าตัดที่ไหนดีจะไปฉีดอะไรที่ไหนดีเขาเรียกฉีดอะไรจำไม่ได้นะเห็นแวบๆเห็นมีฉีดตั้งหลายอย่างถ้าอยากตกลงใจจะไปทำแล้วเอาเงินที่ไหนล่ะเห็นไหมปรุงต่อแล้ววุ่นวายแล้วนี่ไปทำที่ไหนดีเนี่ยมีเงินมากจะบินไปทำที่ใกล้ๆประเทศจีนนั่นหรือเปล่าไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวเป็นการโฆษณาไม่ได้สปอนเซอร์ไม่โฆษณาหรือถ้าเงินน้อยหน่อยจะทำเมืองไทยจะทำที่ไหนเห็นไหมปรุงแต่งทั้งนั้นเลยฟุ้งทั้งนั้นเลยบางทีแค่คิดว่าจะไปเสริมสวยที่ไหนเนี่ยนอนไม่หลับเลยจะเอาเงินที่ไหนจะไปทำที่ไหนจะไปทำเมื่อไหร่อะไรเงี้ยทำแล้วจะดีไหมบางคนทำแล้วแย่กว่าเก่าอีกถ้าใจมันยอมรับได้นะเกิดแล้วแก่แล้วก็ไม่ทุกข์ไม่กลุ้มเพราะยอมรับความจริงได้ถ้ายอมรับความจริงได้ว่าเราต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตยอมรับได้เวลาเราเจ็บป่วยขึ้นมานะเราก็เห็นว่ามันธรรมดายอมรับได้ว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดาคนที่เรารักจะตายก็เป็นเรื่องธรรมดาตัวเราเองจะตายก็เป็นเรื่องธรรมดากลัวตายไม่อยากตายแต่ก็อยากเกิดทั้งที่เกิดทีไรก็ต้องตายทุกทีเนี่ยใจที่มันไม่เห็นความจริงไม่รู้ความจริงของร่างกายนะยอมรับไม่ได้ว่ากายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายจิตใจก็เกิดความอยากเกิดความยึดถือเกิดความดิ้นรนปรุงแต่งเกิดภาระเครื่องพลุงพลังขึ้นในใจนี่แหละความทุกข์มันเกิดเพราะไม่เห็นความจริงของร่างกายทีนี้เราไม่ได้มีแต่ร่างกายเรามีส่วนของนามธรรมด้วยถ้าเราเจริญสติเจริญปัญญานะเรียนรู้นามธรรมทั้งหลายเราก็จะเห็นความจริงความสุขก็ไม่เที่ยงความทุกข์ก็ไม่เที่ยงกุศลก็ไม่เที่ยงอกุศลก็ไม่เที่ยงความสุขก็ไม่อยู่ในอำนาจควบคุมบังคับความทุกข์ก็ไม่อยู่ในอำนาจควบคุมบังคับ
กุศลหรืออกุศลก็ไม่อยู่ในอำนาจควบคุมบังคับนี่คือความจริงของนามธรรมทั้งหลายถ้าเรายอมรับความจริงไม่ได้จิตก็จะดิ้นรนปรุงแต่งนะยกตัวอย่างเรามีความสุขนะเรามีความสุขอยู่เราก็อยากให้ความสุขนี้อยู่นิรันดรบางคนมีเงินนะรู้สึกสบายมีความสุขอยากได้อะไรก็ได้แต่ก็กลัวว่าวันหนึ่งไม่มีเงินแล้วจะหาความสุขนี้ไม่ได้หรือมีความสุขจากการดูหนังฟังเพลงถ้าไม่ได้ดูหนังไม่ได้ฟังเพลงชีวิตจะต้องไม่มีความสุขมีความสุขจากการได้ร้องคาราโอเกะวันไหนไม่ได้ร้องนะหงุดหงิดอะไรเงี้ยนี่มันติดนะมันเป็นเรื่องของความติดอกติดใจรักใคร่ผัวพันเรียกว่ามันมีกามุปาทานมันยึดในความสุขแล้วมันไม่เคยปฏิบัติมันก็ไม่เห็นนะความสุขเป็นของไม่เที่ยงนะมันก็อยากให้มันเที่ยงมีไหมความสุขที่เที่ยงไม่มีลองนึกทบทวนดูในชีวิตเราผ่านสิ่งที่เรียกว่าความสุขมามากน้อยแค่ไหนเราเที่ยงไหมไม่เคยเที่ยงเลยไม่เคยเที่ยงแค่กินของอร่อยนะก็มีความสุขได้นะสมมติว่าเราชอบกินไข่เจียวกินข้าวกับไข่เจียวไหมมีความสุขอร่อยกินไปทุกวันกินไม่เลิกนะแล้วมันจะมีความสุขไหมมันก็เบื่อมันไม่ยั่งยืนนะของเหล่านี้ถ้าเราภาวนาเราก็จะเห็นนะความสุขเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนควบคุมบังคับไม่ได้ความทุกข์ก็เหมือนกันในชีวิตเราผ่านความทุกข์มาเท่าไหร่ถ้าความทุกข์มันเที่ยงนะแล้วทุกวันมีความทุกข์ใหม่ๆเกิดขึ้นความทุกข์ก็ท่วมเราตายคาที่เลยในเวลาไม่นานแต่ความทุกข์ทั้งหลายนะมันอยู่ชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ดับแล้วมันก็เกิดความทุกข์อันใหม่ขึ้นมาเราก็ทนมันไปเรื่อยๆเพราะเราไม่มีทางออกแต่ถ้าเราเจริญสติเจริญปัญญาเราจะเห็นเวลาความทุกข์เกิดขึ้นในใจเราหรือในร่างกายนะมีสติปัญญารู้ว่ามันเป็นของไม่เที่ยงจิตใจมันก็สงบสุขไม่ดิ้นรนปรุงแต่งหลายคนเวลามีความทุกข์เกิดขึ้นจิตมันดิ้นรนปรุงแต่งมากไปผูกคอตายร่วมใจมากไปผูกคอตายฆ่าตัวตายคิดว่าหนีทุกข์เนี่ยเพราะจิตมันหลงความปรุงแต่งอย่าคิดนะว่าฆ่าตัวตายแล้วพ้นเคยมีคนคนหนึ่งนะบ้านเขาเป็นทาวน์เฮาส์วันหนึ่งเขานอนอยู่ในบ้านนะแล้วตอนเช้ามืดนะสักตี 4 ตี 5อะไรนะได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้เดินผ่านหน้าบ้านไปคนนี้ชอบทำสมาธินะก็มีหูมีตาสงสัยว่าอะไรมาร้องไห้อยู่ส่งจิตออกไปดูเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะเดินร้องไห้ผ่านหน้าบ้านไปเท้าเนี่ยไม่ติดพื้นนะลอยไปสูงคืบหนึ่งลอยไปร้องไปเรื่อยๆตอนเช้าขึ้นมานะชาวบ้านโวยวายว่าผู้หญิงคนนี้ผูกคอตายในบ้านมีคนเขาเห็นผิดสังเกตแล้วก็ไปแอบดูผูกคอตายเนี่ยมีความทุกข์ภาวนาไม่เป็นก็คิดว่าชีวิตนี้จะต้องทุกข์ตลอดกาลเพราะฉะนั้นถ้ามีชีวิตอยู่แล้วทุกข์ก็อย่ามีเลยชีวิตนี้ไปฆ่าตัวตายคิดว่าฆ่าตัวตายแล้วไม่ทุกข์เป็นคนนะมันจะทุกข์สักกี่ปีเป็นคนนะมันทุกข์ไม่นานหรอกแต่พอไปฆ่าตัวตายเนี่ยบาปหนักหนาสาหัสนะมันตกนรกนะนรกไม่จำเป็นต้องมีใครมาคุมขังมันหรอกนะมันก็ทุกข์ทรมานอยู่มันเป็นแค่มิติที่ทับซ้อนกันอยู่เท่านั้นเอง
แล้วชีวิตของสัตว์นรกพวกนี้ยาวนานมากไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีนะเพราะงั้นถ้าเป็นคนนะทุกข์อย่างมากก็5 ปีอะไรเงี้ย10 ปี10 ปียังไม่เคยเห็นเลยนะทุก10 ปีทุกปี2 ปีอะไรเงี้ยก็หนักแล้วแต่พอไปฆ่าตัวตายนะทุกข์เป็นศตวรรษนะนับเป็นศตวรรษแล้วคราวนี้ไม่ได้นับเป็นปีแล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าฆ่าตัวตายนะแล้วก็อย่าไปฆ่าคนอื่นด้วยมันไม่ใช่ทางแก้ทุกข์หรอกเวลาทุกข์เกิดขึ้นจริงๆมีสติรู้ลงไปขณะนี้จิตใจมีความทุกข์ไม่ใช่ดูเพื่อให้หายทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกทุกข์ให้รู้ไม่ใช่ให้ละนะถ้าเราอยากละทุกข์นะจิตจะยิ่งดิ้นรนมากขึ้นแล้วจิตจะยิ่งทุกข์มากขึ้นแต่ถ้าทุกข์ให้รู้ดูซิเธอจะทุกข์นานสักแค่ไหนนะบางคนดูโอ้ยทำไมมันทุกข์ยาวนานอันนี้ดูยังไม่เป็นเวลาความทุกข์เกิดขึ้นนะให้ย้อนเข้ามาให้เห็นจิตตัวเองให้ได้เวลาความทุกข์เกิดขึ้นจิตไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบนะเมื่อจิตไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบจิตอยากให้ทุกข์หายไปรู้ว่าจิตอยากเห็นไหมจิตมีความชอบมีความไม่ชอบมีความอยากมีความไม่อยากอะไรเกิดขึ้นความดิ้นรนของจิตก็เกิดขึ้นทันทีที่ความดิ้นรนของจิตเกิดขึ้นความทุกข์ก็เกิดขึ้นนะมันไม่ใช่ทุกข์เพราะเรื่องเดิมแล้วอันนี้ทุกข์เพราะทำตัวเองแล้วเป็นทุกข์ซ้อนทุกข์ไปเรื่อยๆตราบใดที่ใจยังไม่สิ้นอยากนะความทุกข์ก็เกิดไปเรื่อยๆเป็นทุกข์ตัวใหม่นะไม่ใช่ทุกข์ตัวเก่าอย่างกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีต้องอกหักเนี้ยเวลาเราคิดถึงคนที่เรารักแม้หนีไปรักคนอื่นหรือหนีเราไปแล้วเนี่ยหรือตายจากไปแล้วเนี่ยเราเสียใจเราทุกข์เราอยากให้เขากลับมาอยากให้เขาไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยความอยากเกิดใช่ไหมแล้วมันไร้เดียงสาเพราะความจริงทุกอย่างเกิดแล้วดับทุกคนที่พบกันล้วนแต่ต้องพลัดพรากในที่สุดนี่เป็นธรรมชาติธรรมดานะถ้าเราไม่เห็นความจริงอันนี้เราก็อยากเป็นความอยากที่ไร้เดียงสาถ้าเราภาวนาเรื่อยๆนะเราก็เห็นมีความทุกข์เกิดขึ้นเราอยากหายทุกข์อยากให้สถานการณ์ดีเนี่ยมีความอยากนานาชนิดเกิดขึ้นนะเช่นเราจีบผู้หญิงอยู่เขาไปเดินกับคนอื่นเนี่ยเราอยากให้เขามาเดินกับเราคนเดียวเนี่ยมีความอยากเป็นความอยากลมแรงๆนะก็เข้าไปเดินกับคนอื่นไม่ยุ่งอะไรกับเขานะหรืออยากให้เขารักเราอะไรเงี้ยสั่งได้ที่ไหนเพราะฉะนั้นความอยากทั้งหลายนะเป็นเรื่องไร้เดียงสานะแล้วอยากทีไรทุกทีนะเพราะฉะนั้นเวลามีความทุกข์เกิดขึ้นนะให้รู้นะไม่ใช่ให้อยากละถ้าพยายามละเมื่อไหร่มันจะเกิดทุกข์ซ้อนทุกข์ไปเรื่อยๆไม่รู้จักจบจักสิ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่ความทุกข์เกิดขึ้นในใจเราช็อตที่หนึ่งรู้ว่ามีความทุกข์ช็อตที่สองรู้ว่าไม่ชอบอยากให้ความทุกข์หมดไปสิ้นไปเนี่ยถ้าเรารู้ถึงตัวนี้ได้นะจิตเราจะเข้าสู่ความเป็นกลางทันทีที่จิตเราเป็นกลางเรียกว่าจิตเราทรงสมาธิแล้วจิตเราตั้งมั่นเป็นกลางสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาความทุกข์มันจะถูกปัญญากิเลสทั้งหลายนะจะถูกปัญญาตัดทำลายทันทีความทุกข์เนี่ยมันจะเกิดร่วมกับโทสะเสมอนะความทุกข์ในใจเราเนี่ยจะเกิดร่วมกับโทสะเสมอนี่ถ้าเรามีปัญญาเราเห็นแล้วเกลียดมันนะตราบใดที่ยังเกลียดอยู่โทสะก็ยังมีอยู่นี่เราเห็นจิตใจตัวเองไม่ชอบไม่ชอบความทุกข์โทสะดับจิตตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาไอ้ความทุกข์ที่วิเศษวิโสใหญ่โตน่ากลัวกระเด็นหายทันทีนะดับทันทีเลยนะอันนี้ความทุกข์ทางใจนะถ้าความทุกข์ทางร่างกายรู้อยู่มันก็ยังทุกข์อยู่คนละเรื่องกันนะ
ไม่อย่างร่างกายเราไม่สบายนะรู้ว่ามันทุกข์รู้ว่ามันเจ็บนะมันหายไหมไม่หายหรอกคนละเรื่องกันนะมีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะในวงกรรมฐานก็เชื่อนะว่าท่านเป็นพระอรหันต์หลวงพ่อก็เชื่อนะแต่ว่าไม่มีพระพุทธเจ้ามารับรองเราก็เลยบอกว่าเราเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์แต่เป็นหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือหลวงปู่แหวนหลวงปู่แหวนนะเราเชื่อว่าเป็นพระอรหันต์แล้วภาวนาก็เก่งสมาธิก็เก่งอะไรเงี้ยคราวหนึ่งท่านเป็นฝีช่วงสงครามโลกไม่มียาไม่มีอะไรทั้งสิ้นเป็นฝีอักเสบขึ้นมาทรมานมากก็มีพวกทหารเสนารักษ์นะไปเจอท่านก็อาสาผ่าให้ท่านผ่าฝีให้ท่านแต่บอกท่านบอกไม่มียาชานะไม่มีอะไรเลยทั้งเนื้อทั้งตัวมีมีดอยู่เล่มเดียวเองท่านก็ให้ผ่าเพราะว่ามันทรมานเขาก็ผ่าฝีให้ท่านท่านก็บอกเดี๋ยวขอทำสมาธินิดหนึ่งก่อนรวมจิตเข้าสมาธิพยักหน้าผ่าได้นะตอนผ่านะท่านก็เงียบอย่างนั้นนะเขาก็ผ่าจนเสร็จพอผ่าเสร็จนะท่านก็ถอยออกมาแล้วท่านก็บอกว่าถ้าจะต้องผ่าอีกก็มือเบากว่านี้หน่อยนะมันเจ็บไม่ใช่ไม่เจ็บแต่ใจท่านไม่หวั่นไหวเห็นไหมเวทนาทางกายนะไม่ใช่ว่าภาวนาดีเป็นพระอรหันต์แล้วไม่มีเวทนาทางกายไม่ใช่นะแต่ทุกขเวทนาทางใจไม่มีทุกขเวทนาทางใจไม่มีเพราะไม่มีโทสะเนี่ยถ้าเราภาวนาเรื่อยๆเราเห็นความจริงนะความทุกข์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเวลาความทุกข์ในใจเราเกิดขึ้นให้รู้ว่ามีความทุกข์ช็อตที่หนึ่งรู้ว่าทุกข์ช็อตที่สองไม่ชอบอยากให้หายไปอยากให้สิ้นไปรู้ทันตัวนี้สำคัญอย่างนี้ถึงเรียกว่าเราดูจิตเป็นนะลำพังรู้ว่าตอนนี้กลุ้มใจเรื่องเพลนใครๆก็รู้ว่าตอนนี้กลุ้มใจใช่ไหมแต่จะจัดการกับความกลุ้มใจนี้ได้อย่างไรเนี่ยอาศัยปัญญาตรัสรู้นะเราย้อนมาสังเกตใจที่มีความอยากตราบใดที่ใจยังมีความอยากใจก็จะมีความยึดถือมีความดิ้นรนปรุงแต่งแล้วใจก็ทุกข์ยิ่งทุกข์ซ้อนทุกข์ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราหัดดูนะสภาวะความสุขหรือความทุกข์เกิดขึ้นถ้าความสุขเกิดขึ้นใจเรายินดีให้รู้ว่ายินดีถ้าไม่รู้ว่ายินดีเราก็จะไปอยากไปยึดอยากให้ความสุขอยู่นานๆอะไรเงี้ยอยากให้ความทุกข์หมดเร็วๆนะความอยากเกิดทีไรความดิ้นรนของจิตก็เกิดทีนั้นความดิ้นรนของจิตเกิดทีไรความทุกข์ก็เกิดทีนั้นนะเพราะงั้นมีความสุขมีความทุกข์เกิดขึ้นในใจรู้ทันช็อตที่สองยินดีรู้ทันยินร้ายรู้ทันนะดูอย่างนี้พอจิตสิ้นความยินดียินร้ายจิตจะเป็นกลางตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลางนะพอจิตตั้งมั่นและเป็นกลางก็คือจิตที่ทรงสัมมาสมาธิเมื่อจิตเกิดสัมมาสมาธิปัญญาก็จะเกิดขึ้นสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาเห็นไหมปัญญาไม่ได้เกิดจากการคิดเอานะปัญญาในขั้นนี้เกิดจากการที่จิตเรามีสัมมาสมาธิสติระลึกรู้ลงไปในเวทนาในความสุขนะจิตก็ตัดความรักใคร่ยึดถือในความสุขจิตก็เป็นอิสระจากความสุขเวลามีความทุกข์ในใจเกิดขึ้นมีจิตตั้งมั่นขึ้นมาจิตก็ตัดความรักใคร่ผูกพันความเกลียดชังทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งหลายเนี่ยเมื่อจิตมันไม่เข้าไปเกาะเกี่ยวไม่เข้าไปยึดถือไม่เข้าไปปรุงแต่งจิตมันก็เข้าถึงความสงบสุขนี่สมาธินะไม่สมาธินี่ไม่ใช่นั่งหลับหูหลับตาเพ่งให้จิตนิ่งๆให้นั่นเป็นสมาธิพื้นๆหรอกสมาธิที่สำคัญคือภาวะที่เป็นสัมมาสมาธิคือสภาวะที่จิตตั้งมั่นและเป็นกลางนะก็ต้องฝึกเอาทำยังไงจะได้จิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง
ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นก็คือจิตที่มันไหลไปหลงไปรู้ทันมันก็จะไม่ไหลไม่จะตั้งมั่นถ้าจิตยินดียินร้ายให้รู้ทันจิตก็จะเป็นกลางถ้าจิตตั้งมั่นและเป็นกลางก็จะเกิดปัญญาเห็นความจริงของร่างกายของจิตใจเมื่อเห็นความจริงของร่างกายของจิตใจอย่างถ่องแท้แล้วนะจะรู้เลยขันธ์ห้าไม่มีอะไรหรอกขันธ์ห้าก็มีแต่ทุกข์นั่นแหละรูปนามกายใจนี้มีแต่ทุกข์นั่นแหละพอใจมันยอมรับความจริงได้นะความอยากก็ไม่เกิดเมื่อความอยากไม่เกิดความยึดถือความดิ้นรนปรุงแต่งของจิตก็ไม่เกิดความทุกข์ทางใจนะก็ไม่เกิดจิตใจมันเป็นอิสระขึ้นมาพ้นทุกข์เพราะพ้นจากความปรุงแต่งเมื่อเราจะเจอความสุขบรมสุขที่แท้จริงนั่นคือสันติสุขทำไมมันสันติเพราะมันไม่ถูกปรุงแต่งอีกต่อไปแล้วถ้ายังปรุงแต่งอยู่ก็ไม่สันติหรอกแกว่งไปแกว่งมานิพพานคือสันตินะนิพพานมีสันติลักษณะเป็นสภาวะที่พ้นจากความปรุงแต่งพ้นจากความอยากพ้นจากความยึดถือนะพ้นจากความดิ้นรนทั้งหลายพ้นมาได้เพราะอะไรเพราะล้างอวิชชาได้เรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจจนท่องแท้ร่างกายนี้ไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์ทุกข์มากกับทุกข์น้อยจิตใจนี้ก็ไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์เพียงแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยนะพอเห็นอย่างนี้มันวางนะวางได้ก็ว่างสบายสงบสุขส่วนร่างกายก็แก่ก็เจ็บก็ตายไปตามธรรมชาติธรรมดาไม่น่าเสียดายอะไรเวลาพวกเราหรือคนทั่วไปจะตายนะจะทุรนทุรายยอมรับไม่ได้เวลาพระอรหันต์จะตายนะจิตท่านเบิกบานห้าวหาญทำไมเบิกบานห้าวหาญก็เห็นอยู่แล้วว่าตัวทุกข์มันกำลังจะแตกก็ตัวทุกข์มันจะแตกมันเบิกบานไหมหรือเศร้าหมองของเราไม่เห็นว่าร่างกายเป็นตัวทุกข์เราเห็นว่าเป็นของดีของเราเวลาจะแตกดับนะก็เลยทุรนทุรายเสียดายในขณะที่พระอรหันต์นะพอธาตุขันธ์จะแตกจะดับนะเบิกบานไม่ได้ดีใจนะแต่จิตมันพ้นภาระสักทีหมดภาระสักทีขันธ์เนี่ยต้องแบกต้องหามเป็นภาระที่ต้องคอยดูแลดูแลไปเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อของตัวเองละเพื่อทำประโยชน์ไปเท่าที่ยังมีกำลังอยู่เท่านั้นเองได้แค่ไหนแค่นั้นเพราะงานของท่านเสร็จแล้วก็ช่วยสงเคราะห์โลกไปพอหมดกำลังที่จะสงเคราะห์ก็วางก็สบายงั้นวันที่พระอรหันต์ท่านจะนิพพานนะท่านจะเบิกบานจะผ่องใสมากอย่างพระอานนท์นะท่านเคยบอกพระพุทธเจ้าทูลพระพุทธเจ้าวันนี้ทำไมพระองค์ผ่องใสอย่างเงี้ยผ่องใสเป็นพิเศษเลยเพราะพระเจ้าบอกว่าท่านผ่องใสพิเศษในบางวาระนะวันที่ตรัสรู้เนี่ยท่านผ่องใสเป็นพิเศษคล้ายๆท่านฆ่ากิเลสตายแล้วท่านนิพพานกิเลสไปแล้วคือสามารถล้างกิเลสได้เด็ดขาดเรียกว่าสัพปาทิเสสนิพพานแล้ววันที่ร่างกายจะแตกดับขันธ์จะแตกเนี่ยท่านวางทำลายขันธ์มันจะแตกนะเรียกอนุปาทิเสสนิพพานงั้นท่านจะเบิกบานสดใสพวกเราภาวนานะเทศให้ฟังเนี่ยเทศเผื่อล่วงหน้าให้เราภาวนาไปเรื่อยๆวันข้างหน้าเราก็จะเจอในสิ่งที่หลวงพ่อบอกนะถ้าเราไม่ทิ้งการปฏิบัติจิตเราพัฒนาไปเรื่อยๆนะอย่าหลงออกนอกทางไปก็แล้วกันเมื่อเราวันหนึ่งก็จะเจอสิ่งที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังนี่นะวันนี้ตรวจกันบ้านเบอร์ 1ในรูปแบบใช้การสวดมนต์นั่งสมาธิระหว่างวันคอยรู้สึกตัวดูร่างกายเคลื่อนไหวเห็นจิตทำงานเองบังคับไม่ได้เห็นกิเลสอยู่เบื้องหลังการภาวนามีความอยากดีอยากบรรลุธรรมอยากพ้นทุกข์ช่วงนี้มีความทุกข์มากคิดมาก
รู้สึกว่าการภาวนาไม่ก้าวหน้าขอหลวงปู่เมตตาสั่งสอนค่ะก้าวหน้านะไม่ใช่ไม่ก้าวลองนึกถึงเลยจิตใจเราเดี๋ยวนี้วันนี้กับแต่ก่อนเนี่ยมันฟ้ากับเหวนะมันไม่เปลี่ยนไปเยอะแล้วล่ะอย่าโลภอย่าใจร้อนเอาเร็วๆไม่ได้หรอกนะสะสมไปเวลาเราสะสมกิเลสนับภพนับชาติไม่ถ้วนเวลาจะเอาชนะกิเลสต้องใช้เวลาทำมาได้ดีแล้วล่ะค่อยเรียนรู้ไปเห็นไหมไม่ต้องสอนเยอะนะไปหัดทำเอาเบอร์สองมีความเชื่อในกรรมและผลของกรรมมากขึ้นเข้าใจวิธีการปฏิบัติมากขึ้นเห็นกิเลสและทุกข์ความอึดอัดเมื่อมีกิเลสและเห็นความสบายเมื่อกิเลสดับไปจิตยังไม่ยอมรับความเป็นอนัตตาที่เห็นยังอยากให้เป็นดั่งใจต้องการมีความเศร้าเสียใจและความอยากครอบงำจิตอยู่บ่อยๆขอหลวงปู่เมตตาสั่งสอนค่ะอะไรเกิดขึ้นกับจิตก็รู้อย่างที่มันเป็นนะรู้จนวันหนึ่งมันฉลาดมันยอมรับความจริงนี่ทำต่อไปทำถูกแล้วแต่จิตมันยังไม่ยอมจิตมันเต็มไปด้วยความโลภดูออกใช่ไหมพอมันโลภมันก็ดิ้นยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งทุกข์ก็แค่นั้นแหละห้ามมันดิ้นได้ไหมห้ามไม่ได้งั้นรู้ไปไม่ต้องพยายามละมันนะรู้ทุกข์ไม่ใช่ละทุกข์นะรู้ไปได้ดีอ้าวพระจันทร์ตกไปแล้วเบอร์สามชื่อแปลว่าพระจันทร์เบอร์สามส่งกันบ้านเบอร์สามตั้งใจปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าตลอดชีวิตร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้เห็นเจตสิกเกิดแล้วดับบังคับไม่ได้เห็นจิตไม่ใช่เราทำสมถะไม่เก่งสมาธิไม่แข็งแรงรู้สึกมีมารแกล้งอยู่ไกลครูบาอาจารย์ขอหลวงปู่เมตตาสอนกรรมฐานเฉพาะตนค่ะรู้สึกร่างกายนะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกนะร่างกายหายใจออกหายใจเข้ารู้สึกร่างกายไปเอาหลุดไปอีกแล้วเดี๋ยวไปฟังเอาทีหลังก็แล้วกันคอยรู้สึกกายไปจิตมันจะทรงสมาธิขึ้นมาแล้วมันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมาแล้วผ่านไปทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมนะจิตที่เศร้าหมองก็เพราะว่ายังมีความอยากอยู่งั้นเราห้ามไม่ได้จิตจะอยากก็ห้ามไม่ได้ให้รู้แล้วไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบรู้ไปบ่อยๆเบอร์สี่ดูตัวเองไม่ออกว่ากิเลสส่วนไหนมากเพราะรู้สึกว่ามีมากทุกตัวชีวิตประจำวันดูร่างกายเคลื่อนไหวสลับกับดูลมหายใจรูปแบบนั่งสมาธิ30 นาทีบางครั้งเดินจงกรมเสริมใช้ร่างกายหรือลมหายใจเป็นวิหารธรรมและตามดูการทำงานของจิตนานๆจะเห็นจิตทำงานได้ชัดแค่ขณะเดียวแล้วหลงต่อบางวันรู้สึกเหมือนคนปฏิบัติไม่เป็นที่ฝึกอยู่ถูกทางไหมครับมันก็ดีนะแต่กำลังมันยังไม่พอเราทำสมาธิแล้วมันลืมง่ายนะมันหายไปเร็วใช้กายไว้จะไปใช้จิตเป็นวิหารธรรมจิตมันหนีได้เร็วแต่ร่างกายมันไม่เคยหนีไปไหนเลยนะมันรู้สึกไหมร่างกายพยักหน้ารู้สึกรู้ด้วยใจปกตินะอย่าไปทำใจตึงๆอย่างตอนนี้ใช้ไม่ได้นะใจมันตึงใช้ใจปกติไหมใช้ใจปกติแล้วเรารู้ลงไปในร่างกายเราจะรู้ว่าไม่มีน้ำหนักถ้าใจเราไม่ปกติรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวมันจะมีน้ำหนักเกิดขึ้นแต่ถ้าใจเราถูกต้องจริงเป็นกลางจริงรู้กายก็เบาจิตก็เบาตรงนี้มันหนักไปมันไม่ธรรมดาดูออกไหมเห็นไหม
ขนาดขยับอย่างนี้ยังหนักเลยเห็นไหมงั้นไปสังเกตตัวเองนะถ้ามันหนักแน่นเนี่ยแสดงว่าเรายังอยากอยู่เรายังจงใจทำอยู่อย่าพยายามสังเกตเยอะนะรู้สึกร่างกายไปเรื่อยๆจิตมันมีกำลังพอเนี่ยมันเห็นเองแล้วเบอร์3นะหายไปแล้วเดี๋ยวฝากไว้ตรงนี้เบอร์3นะจิตมันยังฟุ้งซ่านนะงั้นจิตต้องมีเครื่องอยู่นะอยู่ไปเรื่อยๆสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะเบอร์3มาให้จิตมันมีเครื่องอยู่ไว้นะไม่รู้ตกหายไปนานแล้ว ไม่เป็นไรนะเข้าไปฟังทีหลังได้นะเอาเบอร์5เบอร์5ระหว่างวันดูกายดูจิตทำงานปฏิบัติในรูปแบบใช้การเดินจงกรมนั่งเจริญภาวนาอย่างน้อย30 นาทีเห็นจิตเคลื่อนออกไปคิดไปฟังเห็นเพ่งเห็นเผลอพอเห็นแล้วจิตก็ตื่นใช้การดูกายดูจิตบางครั้งพองหนอยุบหนอเป็นวิหารธรรมขอหลวงพ่อแนะนำการใช้วิหารธรรมด้วยค่ะก็ใช้ถูกแล้วล่ะนะจิตมันมีพัฒนามาในทางที่ดีแล้วนะเราก็ทำของเราไปสังเกตตัวเองไปสิ่งที่เราทำเนี่ยกิเลสมันลดละลงไปไหมหรือกิเลสมันแรงกว่าเก่าบางคนยิ่งภาวนากิเลสยิ่งแรงนะหรือกุศลที่ไม่เคยมีมันเกิดมีสติมันเร็วขึ้นนี้ใช้ได้จิตไม่เคยตั้งมั่นไหลตลอดตอนนี้ตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยเราดูตัวเองอย่างนี้นะเบอร์5ภาวนามาได้ดีนะใช้ได้เลยละค่อยๆฝึกไปเรียนรู้ตัวเองเพิ่มเติมไปทุกวันเบอร์6เอาไว้ก่อนเบอร์6สึกหนักเอาเบอร์7เบอร์7เคยขอเกิดตามโพธิสัตว์มักมีสติในฝันและขณะตกภวังค์หลับกายละเอียดออกไปในนิมิตที่เสมือนจริงจนฟังธรรมเห็นว่าอวิชชาทำให้หลงว่ามีตนภพจึงมีโลกเสมอฝันด้วยอนัตตาเห็นกายละเอียดไม่ใช่เราทำงานเองวางลงสลายเป็นอากาศสมเพศการหลงมายึดอุปทานขันธ์เคยลาพุทธภูมิจิตเคยรวมว่างสว่างไม่มีผู้ยึดบางสิ่งแตกสลายสงบเย็นลาพุทธภูมิขาดไหมคะเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงเนาะผู้หญิงนะยังไม่ได้รับพยากรณ์อะไรทั้งสิ้นหรอกนะลาพุทธภูมิขาดไม่ต้องกลัวนะคือถ้าจิตมันเดินพุทธภูมิจริงมันจะไม่ไปเป็นผู้หญิงแล้วล่ะนะงั้นไม่ต้องกังวลนะเราวางได้เราลาได้ไม่ยากหรอกสังเกตไหมโลกนี้ว่างทุกสิ่งว่างแต่ในนี้มีเราอยู่คนหนึ่งจิตมันเป็นเรานะรู้ทันตัวนี้เข้าไปอีกตัวหนึ่งทุกสิ่งว่างเปล่าหมดแล้วทั้งโลกธาตุมันเหลือติ่งอันหนึ่งความเป็นเราที่ซ่อนอยู่ที่จิตนี่เองรู้ทันตัวนี้เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะแต่อย่าไปจ้องใส่มันนะแล้วถ้าไม่เห็นก็อย่าไปหามันถ้าพยายามหาหลงผิดทันทีเลยจิตจะฟุ้งซ่านหลวงพ่อแค่บอกเอาไว้เท่านั้นเองเป็นการนำทางให้จิตมันดูในอนาคตว่าจิตมันมีตัวเราซ่อนอยู่ข้างในไม่ต้องพยายามหานะภาวนาไปอย่างที่ทำเนี่ยดีมากๆแล้วเบอร์8เห็นความคิดความจำความปรุงแต่งทำงานขึ้นมาเองมันพยายามขวนขวายแทรกมาหลายครั้งดูไม่ทันความคิดจิตลอยตามไปปรุงแต่งเหมือนลูกโป่งที่ถูกลมพัดแต่อารมณ์ที่ไม่พอใจจะรู้สึกตรงข้ามหนัก
ร้อนกลางอกเหมือนไฟสูง อืม เมื่อดูไปเรื่อยๆก็ค่อยๆจางหายไปเอง อืม แต่ความสงบนิ่งกลับอยู่ไม่นาน อืม ระหว่างวันหลงนานแต่สติก็เกิดเอง อืม ขอหลวงพ่อชี้แนะค่ะ ก็ทำอีกนะยังไม่พอทำเรื่อยๆใจมันยังฟุ้งอยู่ จิตต้องมีเครื่องอยู่นะถ้าจิตไม่มีเครื่องอยู่มันจะฟุ้งยาว รู้สึกเนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหันซ้ายหันขวารู้สึกเลยนะให้จิตมันมีเครื่องอยู่ไว้นะของใจของหนูเบอร์ 8มันยังฟุ้งอยู่นะงั้นจิตต้องมีเครื่องอยู่พอมันหายฟุ้งมันถึงจะเดินปัญญาได้จริงนะเบอร์ 7อย่างนี้เรียกว่าจิตออกนอกนะเบอร์ 7จิตมันไหลออกไปแล้วเห็นไหมลองหายใจซิเบอร์ 7เห็นไหมจิตตรงนี้กับตะเกียบไม่เหมือนกันแล้วนะตะเกียบเนี่ยจิตออกนอกนะถ้าจิตออกนอกเนี่ยเดินปัญญาไม่ได้จริงเรียกว่าจิตไม่ทรงสัมมาสมาธิวันนี้หลวงพ่อเทศให้ฟังเท่านี้ไม่ว่ากันนะเร็วไป6 นาทีเบอร์ 6แล้วจริงนะโยนทิ้งไปแล้วเนี่ยพอท่าทางว่าไป รีบมีผู้ประท้วงเบอร์ 6ช่วงนี้สวดมนต์แต่จิตไม่ค่อยแยกเป็นผู้รู้ร่างกายจิตมีความเคร่งเครียดเลยไม่ก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญขอหลวงพ่อชี้แนะให้แนวทางด้วยครับรู้สึกร่างกายไปจิตจะเป็นไงก็ช่างมันร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกได้แต่ไม่ได้แกล้งเคลื่อนไหวนะบางคนแกล้งเคลื่อนไหวนะแล้วก็เครียดอย่างนี้ใช้ไม่ได้อีกแบบหนึ่งเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวสเปสปะนะใจหนีไปแล้วอันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะเคลื่อนไหวรู้สึกเคลื่อนไหวรู้สึกตามธรรมชาติธรรมดาเนี่ยนะกำลังของสมาธิจะเพิ่มขึ้นสมาธิมันตกนะจิตมันเข้าไปตะลุมบอลอยู่กับโลกแล้วยิ้มหวานซิรู้สึกไหมมันยิ้มที่หน้าแต่ใจมันยังไม่ยิ้มพอใจมันยิ้มนิดเดียวทำตัวให้ซึมอีกแล้วรู้สึกไหมเห็นไหมร่างกายเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวธรรมดานี่แหละแล้วรู้สึกไปดีกว่าไปทำซ้ำๆนะทำซ้ำๆแล้วก็เครียดยิ้มหวานอีกตรงนี้ค่อยยิ้มค่อยน่ารักขึ้นหน่อยนะที่ยิ้มแบบดาราที่ไม่ได้เรื่องผู้กำกับสั่งให้ยิ้มก็ยิ้มนะว่าไม่ผ่านคัดเลยอย่างเงี้ยจิตตรงนี้กับตะกี้ไม่เหมือนกันแล้วดูออกไหมตัวนี้เคลื่อนไหวรู้สึกไหมเมื่อกี้ไม่เห็นไหมไม่รู้ว่าร่างกายเคลื่อนไหวอย่าน้อมจิตเข้าไปตรงนี้เอาจิตเข้าไปตรงนี้มันจะไปซื่อบื้ออยู่คลายออกอย่ารวบเข้ามาคลายออกนะเราอัดจิตเข้าไปแน่นเกินไปแล้วเหมือนเราอัดลมใส่ลูกโป่งอัดมากไปเดี๋ยวมันแตกหรือปั๊มลมใส่ล้อรถมากไปเดี๋ยวยางแตกให้คลายออกปล่อยลมออกไปถอนใจทีหนึ่งถอนใจอย่างนี้ประเทศไหนเขาถอนใจอย่างนี้นะเนี่ยจิตมันเริ่มคลายตัวออกแล้วนะไม่ต้องพยายามแก้ยิ่งพยายามแก้ยิ่งปัญหาเยอะเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกเคลื่อนไหวธรรมชาติธรรมดาเนี่ยแล้วรู้สึกไปหางานบ้านทำนะตู้ข้างหลังก็ไปจัดซะบ้างรกแล้วอะไรเงี้ยจัดนะหางานทำไปแล้วเห็นร่างกายทำงานนะก็ยังชั่วขึ้นแล้วคราวนี้หมดแล้วนะมีคนเข้าข้างเบอร์ 6เยอะเลยรู้ยกมือสลอนนะเมื่อกี้เนี้ยยุติแค่นี้